ทั้งสองคำนี้ออกเสียงไม่เหมือนกันครับเป็นข้อผิดพลาดที่คนไทยมักจะออกเสียงผิดคำแรกนี้คนไทยมักจะออกเสียงถูกต้องแล้วมันออกเสียงว่า photograph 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 แต่ส่วนคำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า photographer ไม่ได้ออกเสียงว่า photographer มันออกเสียงว่า photographer photographer เราเน้นพยางค์อยู่กลางๆครับเช่นฉันถ่ายรูปเยอะมากเพราะฉันเป็นช่างภาพ I take a lot of photographs because I am a photographer I take a lot of photographs because I am a photographer หรือเขาเป็นช่างภาพที่เก่ง He's a good photographer photographer การออกเสียงนี้เหมือนกันสำหรับคำว่า video กับ videographer ด้วยเช่น I take a lot of videos because I am a videographer videographer ไม่ใช่ videographer ครับแพ็คคู่ Native English Combo เป็น2คอร์สสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อยและอยากปรับพื้นฐานอ่านเขียนฟังพูดรวมไวยากรณ์ครับมีมากกว่า120บทเรียนมากกว่า40ชั่วโมงและแบบฝึกหัดมากกว่า500ข้อถ้าสนใจเรียนเขียนสนใจไว้ในคอมเมนต์หรือติดต่อ Line @Kellen ครับ